นะครับเรือนจำ101นะครับก็จัดอบรมสักขษาสมาธิพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังครับค่ะที่ศาลากลางประกอบพิธีเรือนจำจังหวัด101นะคะอำเภอเมือง101ค่ะพลตำรวจตรียงเกียรติมนปราณีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด101เปิดการปฐมนิเทศการอบรมผู้ต้องขังตามโครงการหลักสูตรสักขษาสมาธิเพื่อพัฒนาพฤติกรรมนิสัยผู้ต้องขังนะคะตามนโยบายคืนคนดีสู่สังคมของกรมราชทัณฑ์ค่ะและนโยบายด้านการสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมโดยการนำหลักธรรมคำสอนของทางศาสนานะคะมาเป็นเครื่องขัดเกลาและพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังเพื่อให้เป็นบุคคลที่พึงประสงค์ต่อไปโดยทางเรือนจำเองค่ะก็ได้ดำเนินโครงการอบรมผู้ต้องขังในหลักสูตรสักขษาสมาธินี้นะคะตามแนวทางของพระธรรมมงคลญาณนะคะหรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลสำเร็จหลักสูตรแล้ว2รุ่นนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ค่ะก็เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับรู้ในการแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาจิตใจให้สามารถนำหลักธรรมไปสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้องสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจให้เข้มแข็งปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีค่ะและก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะให้องค์กรทางด้านศาสนาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขฟื้นฟูและพัฒนาผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะครับซึ่งผู้เข้ารับการอบรมนะครับก็เป็นผู้ต้องขังชายที่คดีเด็ดขาดแล้วเข้ารวมทั้งสิ้น400คนด้วยกันนะครับมีระยะเวลาอบรมก็คือ20เมษายนถึง18พฤษภาคมนะครับก็ใช้เวลาเกือบเดือนทีเดียวนะครับแล้วก็จะดำเนินการอบรมต่อไปเรื่อยๆจนครบผู้ต้องขังกลุ่มเป้าหมายทุกคนนะครับผมขอเปิดการอบรมรู้สึกจะเป็นหลักสูตรที่ทางเรือนจำทุกๆแห่งนะครับนำมาใช้ด้วยนะครับ